มานั่งทำไมไปล้างจานสิเดี๋ยวล้างจานเสร็จอย่าลืมกวาดบ้านถูบ้านแล้วก็เช็ดโต๊ะกินข้าวให้เรียบร้อยด้วยค่ะครับ